รุนแรงพบได้ทั้งสัตว์และคนค่ะคนแรกเรามีหลายสายพันธุ์นะคะซึ่งสายพันธุ์ที่เกิดระบาดรุนแรงได้แก่ไวรัสซาร์ที่เกิดระบาดทั่วโลกปี 2002 ซึ่งมีผู้เสียชีวิตทั่วโลกกว่าคนค่ะและไวรัสเมอร์ซึ่งมีผู้เสียชีวิตเกือบ900 คนในปี 2012 ไวรัสโคโรนาที่กำลังระบาดในช่วงนี้เป็นสายพันธุ์ใหม่หรืออาจเรียกได้ว่าเป็นไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่2019ซึ่งคาดว่าแม้จะมีความรุนแรงไม่เท่าสายพันธุ์เก่าแต่ก็มีสิทธิ์ที่เชื้อไวรัสจะพัฒนาตัวเองจนมีความรุนแรงเพิ่มขึ้นดังนั้นต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดโดยโคโรนาไวรัสที่กำลังระบาดอยู่ในช่วงนี้นะคะคาดกันว่าน่าจะมีศูนย์กลางการระบาดที่เมืองอู่ฮั่นประเทศจีนซึ่งตอนนี้ก็มีการเลื่อนระบาดไปยังเมืองต่างๆของประเทศจีนแล้วรวมถึงต่างประเทศด้วยนะคะโดยผู้ติดเชื้อและหลายรายซึ่งในประเทศไทยก็มีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นโคโรนาไวรัสติดต่อทางไหนโคโรนาไวรัสสามารถติดต่อได้จากคนสู่คนโดยสามารถติดเชื้อได้ทางตัวอย่างเช่นการสัมผัสจากน้ำมูกน้ำลายเสมหะของผู้ป่วยนอกจากนี้นะคะเชื้อไวรัสโคโรนายังสามารถเข้าสู่ร่างกายได้หลายช่องทางเช่นเยื่อบุทางเดินหายใจตาจมูกปากอธิบายให้ชัดเจนก็คือถ้าอากาศโดยรอบมีเชื้อโคโรนาไวรัสอยู่อาจเกิดจากการที่ผู้ป่วยจามหรือไอออกมาเราสามารถติดเชื้อไวรัสโคโรนาได้ผ่านทางการหายใจแต่โอกาสจะน้อยกว่าการสัมผัสการคัดหลั่งของน้ำมูกน้ำลายในปอดค่ะโคโรนาไวรัสอาการเป็นอย่างไรนะคะเนื่องจากธรรมชาติของเชื้อไวรัสเมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วแม้จะเป็นเชื้อตัวกลางแต่ความรุนแรงในการของโรคของแต่ละคนจะแตกต่างกันไปซึ่งขึ้นอยู่กับปัจจัยด้านต่างๆภูมิต้านทานสุขภาพอายุและก็การฉีดวัคซีนของแต่ละคนค่ะโดยผู้ป่วยจากไวรัสโคโรนาสายพันธุ์2019นี้จะมีอาการทางเดินหายใจมีน้ำมูกไอเจ็บคอไปจนถึงมีอาการคล้ายไข้หวัดใหญ่ไข้สูงปวดหัวปวดเมื่อยขาปวด